เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาพูดเรื่อง outpost กันนะครับ outpost เนี่ยเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่ทุกคนควรรู้นะครับถ้าเราอยากเข้าใจ position มากขึ้นก่อนจะเริ่มเดี๋ยวฝากกดไลค์กด subscribe ช่องให้หน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจถ้าพร้อมเราไปเริ่มกันเลยครับเรามาดูกันก่อนครับว่า outpost คืออะไรนิยามของ outpost ของ Mark Luke เนี่ยคือช่องที่เราสามารถเอาชิ้นเนี่ยไปวางได้นะครับโดยที่จะไม่มีพรฝั่งตรงข้ามสามารถมาไล่ได้และช่องนั้นเนี่ยโดนซัพพอร์ตโดยพรของฝ่ายเราอยู่นะครับและมักจะเป็นช่องที่ล้ำไปในฝ่ายตรงข้ามหรือว่าอยู่กลางๆกระดานด้วยอย่างเช่นช่อง C4 เนี่ยเป็น outpost นะครับซึ่งม้าเนี่ยอยู่บน outpost นั้นและ outpost เนี่ยเป็น outpost ที่เก่งมากนะครับตามนิยามก็คือช่องนี้ไม่สามารถมีพรมาไล่นะครับแล้วก็มีพร B3 ของเราในซัพพอร์ตอยู่แถมช่องนี้ก็อยู่กลางกระดานนะครับอยู่แถวที่4ซึ่งถ้าอยู่แถว4 5 6 7อะไรเงี้ยก็จะนับเป็น outpost นะครับซึ่ง outpost ตรงนี้อาจจะไม่ใช่ม้าก็ได้นะครับอาจจะเป็น bishop มายืนเรือมายืนหรือว่าตัวอื่นมายืนก็ได้นะครับถือว่าเป็น outpost แล้วในช่องนี้ถามว่า outpost มันเก่งยังไงใช่ไหมครับถ้าเราลองสังเกตม้าตัวนี้แข็งแกร่งมากเลยนะครับไม่จำเป็นต้องเดินไปไหนอีกแล้วในเกมนี้ถ้าไม่จำเป็นเพราะอะไรครับเพราะม้าตัวนี้ทำให้เรือ B5 ของฝ่ายดำเนี่ยเล่นไม่ได้อีกเลยนะครับไม่ว่าจะเดินไปตรงไหนเนี่ยตายหมดนะครับเพราะม้าคุม2ช่องนี้อยู่แล้วจะเห็นว่าม้า C4 เนี่ยคุมสแควร์ได้หลายช่องมากเลยนะครับก็คือโยงใยไปได้รอบตัวเลยโดยที่ไม่มีอะไรมาไล่มันได้ง่ายๆด้วยนะครับเช่นสมมติว่าไอเดียคือดำโดดม้าขึ้นมาขอแรกเนี่ยม้าก็จะตายฟรีนะครับเพราะว่าเรือก็คุมอยู่ทำให้ช่อง C4 เนี่ยเป็น outpost ที่เก่งมากเลยครับทีนี้เราจะมาดูความเก่งของจุด outpost ตรงนั้นกันนะครับว่าเอาตัวอะไรไปวางแล้วถึงจะดีโดยทั่วไปแล้วเนี่ยเราจะยกให้ม้าเนี่ยเป็นตัวที่ไปอยู่ outpost แล้วจะเก่งที่สุดนะครับแต่มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นเสมอไปนะครับอันนี้คือพูดในเคสทั่วไปที่จะเกิดขึ้นเพราะว่าโดยลักษณะพื้นฐานของม้าเนี่ยมันเป็นตัวที่โจมตีระยะใกล้นะครับแต่ว่ามันคุมแอเรียได้เยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยตามทฤษฎีเนี่ยม้าเป็นตัวที่เหมาะกับการอยู่ outpost มากที่สุดนะครับทีนี้เรามาดูกันนะครับว่า outpost เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ยังไงถ้าเอาหลักๆเนี่ย outpost มันเกิดจากการขยับพรของทั้งสองฝั่งนะครับเพราะว่าการขยับพรเนี่ยมันสร้างทั้งจุดดีและจุดเสียซึ่งทำให้เกมเนี่ยเปลี่ยนไปตลอดกาลนะครับอย่างที่เคยพูดไปในคลิปก่อนๆสมมุติว่าขาวเนี่ยตัดสินใจที่จะใช้พรเบรกนะครับเดินพรไปที่ E4 ดำกินพรเข้ามานะครับขาวกินพรกลับไปจากนั้นเนี่ยดำตัดสินใจจะเดินพรขึ้นมาที่ D4 นะครับซึ่งมูฟนี้เป็นมูฟที่ดีนะครับเพราะพรตัวนี้ถูกซับพอร์ตด้วยพร2ตัวทำให้พร C2 ของขาวเนี่ยขยับยากนะครับเพราะว่าถ้าขยับปุ๊บเนี่ยมีโอกาสเป็นพาสพรที่อันตรายได้นะครับแต่มูฟครั้งนี้ก็ไม่ได้ดี 100% นะครับเพราะมันสร้างเอาโพสให้ฝั่งขาวด้วยนะครับซึ่งก็คือช่อง D5 จะเห็นว่าเอาโพสช่อง D5 เนี่ยมันเกิดจากพรเบรกหรือว่าการขยับพรของขาวนั่นเองนะครับตอนแรกซึ่งพอดำขยับปุ๊บเนี่ยขาวก็จะมีไอเดียเลยนะครับว่าจะทำยังไงดีนะครับที่จะเอาพีซไปวางที่ D5 เพราะว่าเกิดเอาโพสขึ้นนะครับแต่ถามว่าเป็นเอาโพสที่ดีไหมนั่นอีกเรื่องหนึ่งนะครับอาจจะดีหรือไม่ดีก็ได้ในอนาคตแต่ก็เป็นไอเดียหนึ่งที่ควรพิจารณานะครับว่าเราจะเดินอะไรมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับสมมติว่าดำเนี่ยตัดสินใจที่จะเบรกพรนะครับเดินพรไปที่ F5 ซึ่งมุมเนี้ยทำให้เกิด weak square หรือว่า outpost ของฝั่งขาวทันทีนะครับก็คือช่อง E6 คือถ้าพร F5 อยู่ที่เดิมเนี่ยช่อง E6 จะไม่ใช่ outpost ถูกไหมครับเพราะถ้าเอา piece มาจะโดนพรกินแต่เมื่อดำดันพรขึ้นไป F5 เนี่ยโอเคมันคือพรเบรกที่ aggressive นะครับมีประโยชน์ของการบุกของฝั่งดำแต่ว่ามันก็จะสร้าง outpost ให้ฝั่งขาวเช่นกันนะครับในช่อง E6 เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าการเดินพรเนี่ยทำให้เกมเปลี่ยนนะครับเกิดทั้งข้อดีและข้อเสียและ outpost เนี่ยเกิดจากการเดินพรเนี่ยแหละครับเรามาดูสถานการณ์นี้กันนะครับให้ทุกคนลองคิดดูครับว่าขาวเนี่ยมี outpost อยู่กี่ช่องในกระดานนี้คำตอบก็คือมี outpost อยู่2ช่องนะครับก็คือช่อง D6 กับช่อง F6 เพราะว่า2ช่องนี้เป็นช่องที่พรฝั่งตรงข้ามไม่สามารถไล่มาได้นะครับแล้วก็มีพร E5 เนี่ยซับพอร์ตอยู่ซึ่งขาวก็ควรเก็บไอเดียนี้ไว้นะครับว่าขาวเนี่ยสามารถเอาพีซไปตั้งที่ D6 หรือว่า F6 ได้ไหมนะครับถ้าตั้งแล้วมีประโยชน์อะไรบ้างก็ขอให้เก็บ outpost เนี่ยเป็นเรื่องหนึ่งที่พิจารณา position นะครับเรามาดูตัวอย่างนี้กันนะครับสถานการณ์นี้ขาวกับดำสูสีกันนะครับแต่ว่าขาวเนี่ยเขาเลือกที่จะดันพรขึ้นมาที่ C4 นะครับเพื่อที่จะมาซัพพอร์ตพร D5 ซึ่งอันที่ขาวเดินพรจาก C3 มา C4 เนี่ยมันเป็นการสร้าง outpost ให้ดำนะครับซึ่งช่อง D4 เนี่ยจะกลายเป็น outpost ทันทีเพราะช่องนี้ไม่สามารถมีพรขาวมาไล่ได้อีกนะครับและยังมีพรดำของฝ่ายตัวเองที่ C5 เนี่ยซัพพอร์ตอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยไอเดียของฝ่ายดำเขาอาจจะพยายามเอาพีซไปตั้งที่ D4 ให้ได้นะครับซึ่งเป็น outpost ที่ดีมากในตอนนี้และบิชอปเนี่ยพร้อมไปมากๆเลยนะครับแน่นอนนะครับดำเดินเบสมูฟคือเอาบิชอปเนี่ยไปตั้งที่ outpost D4 นะครับพินม้าไว้พร้อมโจมตีคิงทำให้ม้า E3 เนี่ยขยับไม่ได้นะครับและโพซิชันเนี้ยดำได้เปรียบมากๆเลยแหละครับซึ่งจะเห็นนะครับว่าการที่เดินพรครั้งเดียวเนี่ยเกมเปลี่ยนเลยนะครับจากสูสีเนี่ยดำกลายเป็นได้เปรียบเลยมูฟต่อไปเนี่ยขาวอาจจะเดินควีนมาป้องกันม้านะครับเพราะว่าม้าเนี่ยโดนโจมตีอยู่เสร็จปุ๊บเนี่ยดำก็ได้จังหวะเลยนะครับอาจจะเดินบิชอปไปที่ H3 อะไรเงี้ยนะครับเพื่อโจมตีเรือ
จะเห็นนะครับว่าฝ่ายขาวเป็นฝ่ายตั้งรับเต็มๆเลยนะครับตอนนี้ซึ่งเขาพลาดแค่เดินพรขึ้นมาครั้งเดียวแล้วครับแล้วเกิดเอาโพสที่โหดสำหรับดำขึ้นมาดูตัวอย่างนี้ต่อกันเลยนะครับสถานการณ์นี้ขาวกับดำสูสีกันนะครับเพิ่งเปิดกันมาแต่ดำเนี่ยดันพรขึ้นมาที่ D4 นะครับซึ่งการดันพรขึ้นมาครั้งนี้มันเป็นการสร้างเอาโพสขึ้นมาที่ D5 นะครับเพราะว่าช่อง D5 เนี่ยไม่มีพรดำมาไล่ได้แล้วก็มีพรขาวของฝั่งเราเนี่ยซับพอร์ตอยู่นะครับการที่ดำดันพรขึ้นมา D4 เนี่ยถ้าเราเล่นเป็นขาวเราก็อาจจะมองเป็นช้อยหนึ่งนะครับว่าช่อง D5 เนี่ยจะกลายเป็นเอาโพสเราเอาชิ้นอะไรไปวางได้ไหมนะครับเช่นม้าหรือบิชอปในอนาคตแต่ถามว่าวางแล้วมีประโยชน์ไหมถ้าบอกตรงๆในโพซิชันนี้ก็ยังนะครับเพราะมันก็ไม่ได้เป็นเอาโพสที่ดีมากนักเพราะว่าฝ่ายดำเนี่ยสามารถเดินม้ามาที่ F6 เพื่อขอเทรดอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าเอาโพสเนี่ยมันไม่ได้มีประโยชน์เสมอไปนะครับเอาโพสที่ดีเนี่ยมันควรจะกดดันคู่ต่อสู้ในจังหวะที่ถูกต้องด้วยนะครับถ้าเราฝืนเกินไปเนี่ยบางทีก็จะเสียเวลานะครับต่อให้ไปตั้งได้ก็ไม่ได้มี Impact อะไรมากนักโอเคเรามาดูตัวอย่างนี้กันนะครับตอนนี้ขาวกับดำสูสีกันนะครับแต่ขาวเนี่ยเลือกที่จะดันพรขึ้นมาที่ G4 นะครับเขาพยายามโจมตีพรตัวนี้เพื่อเปิดทางให้เหลือเข้ามาได้แต่ว่าการดันพรอันเนี้ยมันทำให้เกิดช่องที่อาจจะกลายเป็นเอาโพสในอนาคตได้นะครับก็คือ F3 เพราะว่าช่องเนี้ยไม่มีพรมาไล่ได้นะครับแต่ว่าพรดำเนี่ยก็ยังไม่ได้มีซับพอร์ตนะครับตอนนี้ยังไม่เป็นเอาโพสแต่อนาคตเนี่ยมีสิทธิ์ตามแต่เนี่ยจะเอาม้ากินพรเลยนะครับขาวเอาบิชอปกินม้าเบนโบของน้ำก็คือกินบิชอปกลับนะครับซึ่งในจังหวะเนี้ย F3 คือเอาโพสแล้วนะครับเพราะว่ามีพรซับพอร์ตแล้วก็ไม่มีพรฝ่ายขาวมาไล่ได้ซึ่งเบสมูฟของขาวเนี่ยคือควรเอาควีนกินกลับนะครับแต่ในเกมจริงเนี่ยเขาไม่ได้เอาควีนกินกลับนะครับเขาพยายามดันพรขึ้นมาต่อซึ่งเป็นมิสเทคอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าดำเนี่ยจะเดินพรไปที่ D6 นะครับเพื่อให้บิชอปเนี่ยซับพอร์ตพรตัวนี้ได้ซึ่งถ้าดำสามารถเอาพีไปตั้งตรง F3 เนี่ยอนาคตอาจจะเป็นเอาโพสที่ดีก็ได้นะครับหลังจากที่มา G1 develop ไปที่อื่นแล้วเคมูต่อไปขาวแต่เห็นจะเอาพรกินพรเข้ามานะครับดำกินพรกลับขาวเดินพรขึ้นมาที่ C3 นะครับเพื่อสร้างพรเชนซึ่งมุมเนี้ยทำให้ขาวเสียเปรียบอย่างมากนะครับเพราะว่าการเดินครั้งนี้ไม่มีเหตุผลมากเพียงพอสิ่งที่ดำทำคือพรเบรกนะครับเดินพรไปที่ E5 เพื่อโจมตีพรสตั๊กเจอร์แล้วก็ตีบิชอปด้วยขาวเลือกที่จะถอยบิชอปไปที่ G3 นะครับมูต่อไปดำ develop ม้าไป C6 นะครับอันนี้ปกติขาวดันพรลงมาที่ D5 นะครับม้าก็ถอยลงมาที่ E7 ขาวเดินพรมาที่ E4 นะครับเพื่อป้องกันพร D5 และจุดนี้แหละครับที่ทำให้ดำได้เปรียบสุดๆก็คือดำเดินพรไปที่ G5 นะครับการที่ดำเดินพรไปที่ G5 เนี่ยทำให้ดำมีเอาโพสถึง4จุดเลยนะครับในเกมนี้เพราะว่าทั้ง4จุดนี้ไม่สามารถมีพรขาวมาไล่ได้นะครับแถมมีพรตัวเองซัพพอร์ตอยู่บิชอป G3 ก็แทบทำอะไรไม่ได้เลยนะครับเพราะว่าเดินมาตรงนี้ไม่ได้แล้วม้าก็โดดออกตรงๆยากนะครับโดดออกได้แค่แนวนี้เพราะฉะนั้นโพซิชันนี้ดำชนะนะครับก็เล่นกันไปเรื่อยนะครับม้าโดดขึ้นมาตาต่อไปเนี่ยดำเดินม้าไปที่ G6 นะครับไอเดียคือเขาต้องการโดดม้าขึ้นไปที่เอาโพสให้ได้นะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยดำก็เดินควีนไปแบตเตอรี่แนวนี้นะครับซึ่งจะเห็นว่าโพซิชันนี้ดำได้เปรียบมากๆเลยนะครับกำลังกดดันขาวอย่างหนักและเอาโพสทั้ง4จุดนี้จะกดดันขาวได้อย่างมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเกมนี้เอาโพสเนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของความได้เปรียบของฝ่ายดำเลยละครับแถมดำก็ได้สเปซอย่างมากด้วยเรามาดูตัวอย่างนี้กันนะครับลองดูนะครับว่าขาวเนี่ยมีเอาโพสกี่จุดตรงไหนบ้างเฉลยก็คือขาวมีเอาโพส3จุดนะครับจุดแรกคือ A6 นะครับจุดที่2คือ C6 แล้วก็จุดที่3คือ E6 ขาวเนี่ยเขามีไอเดียที่จะเดินม้าไปที่เอาโพส E6 นะครับเพื่อที่จะฟอร์คควีนและเรือพร้อมกันเดี๋ยวดูกันครับว่าไอเดียของเขาจะสำเร็จหรือเปล่าเขาก็เลยเดินม้าไปที่ G5 นะครับเพื่อที่แผนต่อไปเนี่ยจะโดดไปที่ E6 แต่ดำเนี่ยเคาน์เตอร์แอทแทกด้วยมูฟสุดโหดเลยนะครับดำควรเดินอะไรลองอยู่วิดีโอคิดดูนะครับเบสมูฟของดำคือดันพรสวนขึ้นมาเลยนะครับไม่สนใจเลยว่าม้าจะมาฟอกอะไรมูฟต่อไปขาวทำตามแผนนะครับม้าเดินขึ้นมาที่ E6 ดำเดินบิลเลียนมูฟนะครับเอาพรกินบิชอปทันทีจากนั้นเนี่ยม้ากินควีนนะครับมูฟต่อมาดำเอาพรกินพรเช็คนะครับขาวมีทางเลือกเดียวก็คือหนีคิงซึ่งตาที่ดีของขาวเนี่ยก็คือ D2 นะครับจากนั้นเนี่ยชิ้นของดำจะแอคทีฟแบบสุดๆเลยนะครับต่อให้แมททีเรียลจะตามอยู่ถึง5มูฟต่อไปเนี่ยดำเดินบิชอปมาเช็คที่ H6 นะครับจะเห็นว่าคิงเนี่ยต้องหนีอย่างเดียวเลยนะครับไม่มีทางกันได้เลยมูฟที่ดีของคิงก็อาจจะเป็นเดินไป C2 นะครับจากนั้นเนี่ยดำอาจจะเดินม้ามาไล่ควีนนะครับเพื่อเอาจังหวะต่อหรือไม่ก็เอาเรือกินม้าก็ได้นะครับต่อให้แมททีเรียลดำเนี่ยจะตามถึง2แต่ว่าโพซิชันเนี่ยจะเห็นว่าแต่ละตัวของดำเนี่ยแอคทีฟสุดๆเลยนะครับและแต่ละตัวของขาวเนี่ยอุดอู้มากๆเลยนะครับทำอะไรไม่ได้เลยตอนนี้พรที่ F2 นี่ก็อันตรายสุดๆนะครับทำให้โพซิชันเนี้ยดำได้เปรียบอย่างมากเลยนะครับเกมนี้ถ้าเราย้อนกลับไปดูเนี่ยจะเห็นว่าไอเดียที่จะเอามาไปตั้งตรงเอาโพสตรงเนี้ยดูเผินๆเหมือนจะดีนะครับ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันมี counter attack ของฝั่งตรงข้ามซ้อนอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ย outpost ก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะครับก่อนที่จะทำอะไรเนี่ยลองคิดถึงคู่ต่อสู้ด้วยครับว่าเขาสวดมันได้แรงมากไหมเพราะฉะนั้นทุก outpost เนี่ยมีทั้งดีและไม่ดีนะครับต้องพิจารณาดีๆก่อนก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ outpost เรามาสรุปกันหน่อยดีกว่าครับ outpost เนี่ยเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่เราควรพิจารณานะครับว่าเราสามารถเอา piece อะไรไปเล่นได้บ้างถ้าเป็น outpost ที่ดีเนี่ยมันสามารถทำให้เราได้เปรียบถึงชนะได้เลยแต่ outpost ที่แย่เนี่ยก็มีเยอะเหมือนกันนะครับโดยทั่วไปเนี่ยตัวที่เก่งคือม้ากับบิชอปที่ไปตั้งแต่ก็แล้วแต่สถานการณ์นะครับไม่ได้ทุกสถานการณ์ที่ม้าจะเก่งเพราะฉะนั้นทุกมูฟที่เราจะเล่นเนี่ยก็ขอให้เก็บ outpost เป็นสิ่งหนึ่งที่ควรพิจารณาก่อนเดินนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ช่องให้ด้วยนะครับคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรฝากติดตามด้วยครับ